โอเคค่ะทุกคนก็คือเริ่มแรกเนี่ยก้าวก็ได้ไปโพสต์นะคะใน question นะคะใน Instagram ของก้าวนะคะเป็น Q&A นะคะถามทุกคนว่ามีคำถามจะถามอะไรก้าวบ้างนะคะเพื่อที่ก้าวจะมาทำคลิป YouTube ในวันนี้นะคะแล้ววันนี้ก็คัดคำถามประมาณ15คำถามได้นะคะจริงๆก็มันมีคำถามที่น่าสนใจหลายคำถามมากๆเลยนะคะก็เลยเลือกท็อปิกที่มันแบบมีแต่คนสงสัยแล้วก็คนถามมาเยอะนะคะข้อแรกนะคะคนมักจะถามมาเยอะมากๆส่วนสูงกับน้ำหนักของพี่ก้าวเนี่ยเท่าไหร่เมื่อกี้น้ำหนักนะคะเพิ่งชั่งไปเมื่อกี้เลยก็น้ำหนัก 43.9 นะคะก็ประมาณ44เนี่ยแหละคือไม่ค่อยเกินนี้แต่ว่าที่ผ่านมาก่อนที่แบบเราจะทำการลดน้ำหนักอ่ะก็ประมาณ45-46แต่ตอนเนี้ยณปัจจุบันอ่ะก็คือพยายามให้มันอยู่ในเลนส์44ไม่เกิน45แต่ตอนนี้คือลงมา43ก็เกินความคาดหมายเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะลงมาได้ถึง43คิดว่า44ก็คือดีใจมากๆแล้วส่วนสูงก็คือ160นะคือหลายๆคนอาจจะแบบงงว่าถึง160หรือเปล่านะคะคือจริงๆก็เคยโพสต์แบบรูปบัตรประชาชนไปใน Twitter นะคะเพราะว่ามันมีคนตั้งกระทู้ถามขึ้นมาแบบบ่อยมากๆตั้งแต่ก้าวเข้าวงการแรกๆเลยนะคะจนมาถึงณปัจจุบันน่ะคนก็แบบชอบเอารูปมาเทียบว่าก้าวแบบส่วนสูงเท่าไหร่คือเราก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร ทุกคนอยากรู้ส่วนสูงของเรานะคะก็ถึงขนาดไปตั้งกระทู้พันทิปเลยซึ่งเราก็เลยได้โพสต์ตอบใน Twitter ในกระทู้นั้นนะคะบางทีก็คือมันจะมีคนที่แบบเมนชั่นขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วก้าวอะสูง160จริงๆหรอเพราะว่าเมื่อไปเทียบกับคนอื่นนะที่แบบส่วนสูงเท่าๆกันอะทำไมคนนี้ถึงแบบสูงกว่าหรืออะไรเงี้ยคือเอาจริงๆนะรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงเนี่ยแต่ละคนมันก็มีความไม่เท่ากันอยู่เวลาถ่ายรูปเวลาโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาทิ้งน้ำหนักขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายปัจจัยมากๆอ่ะก็จบไปที่คำถามแรกนะคะคำถามที่2นะคะคนถามมาเยอะมากจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการค่ะก็จริงๆบอกได้เลยว่าเป็นเด็กที่แบบแคสโฆษณานะคะเล่าตั้งแต่แรกเลยก็คือเล่น Facebook เด็กมัธยมปกติไปเรียนพิเศษสยามบ้างพญาไทบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีพี่คนหนึ่งที่แอด Facebook คือสมัยนั้นอะ Facebook อะคือรับแอดแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือไม่ได้แบบคัดคนว่าเฮ้ยคนนี้เรารู้จักหรือไม่รู้จักแอดมาก็รับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มีพี่ตากล้องคนหนึ่งที่เขาแบบรู้จักใน Facebook นั่นแหละวันหนึ่งเขาก็นัดเจอที่สยามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักแชทมาบอกว่าอยู่สยามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาคงเห็นก้าวแบบไปสยามบ่อยเพราะไปเรียนพิเศษอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่ามาขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือเราก็ด้วยความแบบโอเคก็กลัวไม่รู้ว่าใครแต่ก็มีเพื่อนไปด้วยเนาะเพราะว่าเวลาพิเศษก็คือจะไปเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยโอเคสบายใจแล้วก็คือมันก็คือตอนกลางวันด้วยอะไรเงี้ยก็เขาก็ชวนถ่ายรูปแล้วก็เขาก็เอารูปเราเนี่ยไปให้เพื่อนเขาที่ทำโมเดลลิ่งและหลังจากนั้นน่ะพี่ที่เขาทำโมเดลลิ่งอ่ะเขาก็ติดต่อเรามาให้เราอ่ะไปแบบแคสโฆษณานู่นนี่นั่นเราก็ได้โฆษณาเรื่อยๆมาตลอดจนได้แคสละครอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นที่มาที่แบบมีคนเห็นก้าวเรื่อยๆตอนแบบว่าทำไมถึงมาถึงขนาดเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นก็คือจริงๆอ่ะรู้จักกับพี่ที่เขาหานักแสดงไปเล่น Club Friday The Series อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีคนติดต่อไปแล้วก็ได้เล่นกับพี่มาร์ชนะคะซึ่งในซีรีส์อันนั้นก็คือแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่แคสที่นาดาวนะคะเขาก็เห็นกำลังหานักแสดงในการมารับบทสไปซ์นะคะเขาก็พยายามติดต่อก้าวแล้วก็เรียกก้าวมาแคสก็ได้นะคะแล้วก็ได้มาร่วมเล่นฮอร์โมนแล้วก็มีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ อีกคำถามก็คือทำไมถึงย้ายช่องคะจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มแรกอะอยู่กับโมเดลลิ่งใช่ไหมที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้แล้วก็ได้ไปอยู่กับสังกัดนะคะที่ชื่อว่าทีวีทันเดอร์นะคะซึ่งเป็นค่ายที่เขาผลิตละครให้กับช่อง3ทางค่ายเนี่ยก็ตอนอยู่กับโมเดลลิ่งเนี่ยได้เล่นฮอร์โมนแล้วก็พอจบจากฮอร์โมนนู่นนี่นั่นค่ายก็ติดต่อซื้อสัญญาจากทางโมเดลลิ่งเราก็เลยได้มาอยู่กับค่ายนี้เต็มตัวนะคะสักพักนึงก็คือหมดสัญญาอะไรกันไปแล้วก็คือออกมาเป็นฟรีแลนซ์สักพักนึงในช่วงแบบถ่ายโอเนกาทีฟอะจริงๆแล้วอะก็คือไม่ได้มีการแบบเซ็นสัญญากับทาง GDH หรือว่านาดาวเลยแต่ว่าก็คือได้ร่วมงานกันตลอดแล้วก็คือพี่ๆเขาก็น่ารักมากๆเอาจริงๆคือแบบทุกครั้งที่แบบเรากลับไปอะก็คือทุกคนคือน่ารักกับเรามากๆแล้วก็ช่วงที่เราเป็นแบบฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกเรามาทำงานตลอดจนวันหนึ่งเราอยากทำงานที่มันมีความชาเลนจ์ตัวเองมากขึ้นอยากรับบทที่มันดูหลากหลายมากขึ้นแล้วก็โตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคมาทดลองในด้านที่มันใหม่ๆอะไรเงี้ยการแสดงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกับซีรีส์มากขึ้นเนาะเพราะว่าการเล่นละครเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับการเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยเราก็เลยมาให้โอกาสตัวเองมาเปิดประสบการณ์กับตัวเองอะไรประมาณนี้ก็เลยณปัจจุบันก็เลยมีการแบบเซ็นสัญญากับทางช่อง3นะคะสรุปก็คือไม่ได้มีการแบบย้ายช่องหรืออะไรเลยเคยไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
มาขนาดนั้นนะคะก็ทุกคนอาจจะชินว่าก้าวแบบหน้าแบบไปทางแบบGDH อย่างเงี้ยเพราะว่ามีโอกาสที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เขาให้โอกาสเราเนาะเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยจะคิดว่าเราอยู่แบบกับพี่ๆเขานะคะทำไมถึงชื่อก้าวคะเกิดวันที่9เกิดเดือน9หรือว่าเป็นลูกคนที่9หรืออันหลังไม่น่าใช่ไม่ใช่นะไม่ได้เป็นลูกคนที่9ก็คงแบบพ่อแม่ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันก็คือลูกเยอะมากลูกดกมากจริงๆก็คือเกิดวันที่29นะคะแค่นั้นเลยแล้วก็น้ำหนัก2009ตอนเกิดมามันเรียกว่าอะไร2009 2.9 กิโลตัวเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบรู้สึกว่าเลข9เนี่ยเป็นเลขที่ดีก็เลยมีการแบบเด็กคนนี้ชื่อ9ละกันจริงๆก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นเลขที่แบบเลขที่ดีเลยอะเลือกซื้อกว่าที่คิดเลือกซื้อเหรอมันถามว่า why you want to be an actress อันนี้น่าจะเป็นคำถามจากต่างประเทศนะคะจริงๆแล้วอะต้องเริ่มอธิบายให้ฟังก่อนว่าตอนเด็กๆไม่ได้มีความใฝ่ฝันว่าเราจะมาเป็นนักแสดงหรือว่ามาทำงานอะไรเต็มตัวแบบนี้เนาะจริงๆคือตอนเด็กๆอะเป็นเด็กรุ่นที่แบบโตมากับเด็กดีอะแล้วก็แบบก็จะชอบรุ่นพี่แบบอย่างพี่เต้ยพี่โฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็คือจะแบบรู้ว่าเนี่ยเน็ตไอดอลอะมันจะขึ้นมาในกระทู้แบบเด็กดีซึ่งเราอะชอบมากอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเราอะอยากน่ารักแบบพี่เขาอยากน่ารักแบบพี่เขาคือเป็นความแบบเป็นความติ่งแต่ไม่ได้มีความแบบคิดว่าเราอยากจะมาเป็นนักแสดงหรืออยากมาทำอะไรที่มันคนรู้จักเยอะขนาดนี้คือแบบถ้าตอนเด็กๆอะคือรู้สึกว่าอยากเล่น MV อยากแบบถ่ายนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยคือแค่นั้นก็คือแบบฟินแล้วพอแล้วจบแล้วแต่นะวันนี้มันก็คือเราได้โอกาสมาเรื่อยๆแล้วก็เอาจริงๆก็คือเปิดโลกเรามากๆคือแบบชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราได้โอกาสมาแล้วเราก็ควรจะทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบทำงานแล้วเราได้รับโอกาสตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายๆคนที่เขาอยากจะมาอยู่จุดนี้แต่ว่าเราแบบได้รับโอกาสมาแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเนาะจริงๆไม่ได้มีความแบบอาชีพนักแสดงเป็นความใฝ่ฝันขนาดนั้นแต่พอเรามาทำลงมาใช้ชีวิตกับมันอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอะรักมันมากขึ้นคือรักในที่เนี้ยคือเรารู้สึกว่าเราได้เข้าใจคนอื่นมากขึ้นเราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นจริงๆชีวิตการเป็นนักแสดงอะมันไม่ใช่แค่อ่านบทท่องบทตอบแล้วก็คือแสดงสีหน้าแอบไปมันไม่ใช่สำหรับเราอะคือการที่เราจะเป็นนักแสดงที่ดีได้นะเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนคือถ้าเราไม่เข้าใจตัวเราเองอะเราจะไม่สามารถเข้าใจชีวิตคนอื่นได้เวลาที่เราไปเป็นนักแสดงอะเราจะต้องเข้าใจตัวเอง1เราเรียนรู้เรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตสิ่งที่เราเคยเจอมายอมรับในตัวตนที่เป็นนิสัยแบดพาร์ทของเราอะแล้วก็นิสัยที่ไม่ดีของเรายอมรับกับอดีตที่เคยผิดพลาดแล้วก็ให้เป็นครูแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตขึ้นไอ้พวกนี้มันสำคัญมากๆเพราะว่าทุกอย่างมันเรียกว่าประสบการณ์ทุกคนแล้วก็คือการที่มีประสบการณ์เยอะอะมันทำให้เราไปใช้กับการเล่นละครกับการแสดงได้เพราะว่าไอ้จุดตรงนี้เราจะเข้าใจหมดแหละเราเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้เราเจอแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงคือเอาจริงๆคือแต่ละคนอะเติบโตมาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะตัวละครก็เหมือนกันพอเราเข้าใจตัวเองปุ๊บมันก็ไม่ยากที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นแล้วมันก็ทำให้แบบก้าวรู้สึกว่าตัวเราเองพอเราเข้าใจตัวเองเราเข้าใจคนอื่นนะมันไม่ใช่แค่โลกของอาชีพของเราแล้วนะมันคือการใช้ชีวิตสังคมที่เราเป็นอยู่เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ตัดสินเขาจากการกระทำนั้นเลยเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเติบโตมาหรือว่าเจอมาก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้มีการแบบตัดสินใครได้ด่วนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีกับอาชีพตัวเองเนาะพูดยาวมากต่อไปเข้าวงการแรกๆกับตอนนี้เวลาผ่านไปนานพี่ก้าวมีความรู้สึกยังไงบ้างจริงๆเข้าวงการแรกๆก็คือปรับตัวไม่ถูกนะพูดตรงๆคือแบบทุกอย่างแบบมันเร็วมากแล้วก็ไม่รู้จะวางตัวยังไงไม่รู้จะแต่งตัวยังไงแต่งตัวผิดถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แผนชีวิตได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปงานหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบบ้านไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเรายังแผนเวลาไม่ได้ยังปรับตัวไม่ได้ยังมีอะไรแบบหลายๆอย่างที่เรายังรู้สึกไม่ชินแต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเราก็ชินกับเหตุการณ์ต่างๆเราเห็นแล้วก็โอเคแล้วคือแบบทุกอย่างมันก็มีความแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วคนเรามันก็มีการพัฒนาเนาะเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็คือโตขึ้นแหละมีคนถามว่าตอนที่พี่ก้าวจะขึ้นมหาลัยพี่ก้าวอยากเรียนคณะไหนตัดสินใจเลือกยังไงคะพอดีหนูยังลังเลอยู่เลยคือจริงๆต้องพูดก่อนนะว่าช่วงที่ถ่ายฮอร์โมนคือเป็นช่วงที่ก้าวประมาณม.6 ก็คือยังไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนแต่ก็ไม่ได้เลือกเรียนนิเทศนะเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีความอยากจะเป็นนักแสดงขนาดแบบว่า
สูงสุดเป็นโกในชีวิตไม่ได้คิดว่าจะมาทำงานวงการตรงนี้แบบเต็มตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรก็เลยเลือกสิ่งที่กว้างๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นคือถ่ายฮอร์โมนหนักมากนะคะถ่ายแบบซีรีส์ตอนนั้นคือหนักมากๆจริงๆแล้วก็ช่วงนั้นคือมันจะมีแกปแพดเนาะแล้วก็จะมีอะไรอ่ะเอเน็ตมีอยู่ป่ะตอนนั้นไม่มีหรอโอเน็ต มีแต่โอนเนี่ย โอเน็ต คือช่วงนั้นมันก็คือจะเป็นอารมณ์แบบแอดมิชชั่นแล้วเนาะแล้วก็จะมี7วิชาสามัญอะไรเงี้ยคือสอบเยอะมากๆแล้วก็คือตอนแรกอะจะเข้าภาคไทยจะเข้าจำไม่ได้ว่าเข้าบัญชีจุฬาหรือสักอย่างแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เลือกนะคะไม่ได้เลือกเลยแล้วก็ไม่ได้ไปสอบด้วยก็คือเพื่อนก็เห็นว่าเราทำงานหนักมากๆช่วงนั้นแทบจะไม่ได้มาเรียนเลยก็คือโชคดีมากที่เพื่อนดีนะคะเพื่อนก็ยื่นคะแนนให้เราอะที่เราจากสอบแกดสอบแพทอะไรเงี้ยคือยื่นแกดแพทแล้วก็ยื่นเกรดของเราอะไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นแบบเป็นเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์นะคะก็คือ EBA เนี่ยแหละเราเป็นสาขาประกอบการด้วยไงซึ่งแบบเพื่อนก็คงเห็นว่ามันเหมาะกับตัวเรามากที่สุดแล้วก็กว้างมากๆนะคะคือการเรียนเพื่อเป็นผู้ประกอบการมันคือแบบมันเหมาะกับเด็กสมัยใหม่ที่มีความริเริ่มที่แบบอาจจะไม่ได้อยากจะแบบทำงานออฟฟิศอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆรุ่น9ก็คือเติบโตมาคืออยากทุกคนอยากจะสตาร์ทอัพตัวเองมากอยากจะทำงานสตาร์ทอัพ อยากทำอะไรที่เป็นธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ย ส่ เนาะ วนใหญ่นะตอนนั้นนะเพื่อนก็เลยเลือกคณะนี้ให้ซึ่งมันก็ดีมากๆแล้วมันก็กว้างมากๆทำให้เรารู้พวกแบบโครงสร้างของ business หรือว่าทำ business model อะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆแล้วก็คือทำให้เรามีแนวคิดหรือมีแนวทางที่จะไปต่อหรือว่าทำอาชีพอะไรต่อไปได้ทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเรามีฐานมาหมดแล้วอะไรเงี้ยจริงๆคือไม่แค่รู้ว่าตัวเองชอบเลข จริงๆแบบตอนแรกก็คือแบบไปเรียนแบบ art house อย่างเงี้ยคือแบบจะเข้าแฟชั่นดีไซน์แล้วก็ท้อใจเพราะว่าปวดตา ร่างหุ่นแล้วก็คือแบบปวดตามากๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคคือมันคงไม่ใช่ทางเราแล้วเขาก็รับน้อยมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะติดไหมอะไรเงี้ยคือคนเก่งมันเยอะมากๆเลยอะ ยังไงคนที่แบบท้ออ่ะมันก็ไปก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกเรียนคณะที่มันกว้างๆไว้ก่อนนะตอนนี้ก็คือดีนะมันเป็นถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำอาชีพนี้เราก็อาจจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้นะคะเพราะว่าเรามีฐานแล้วต่อไปอยากให้เล่าความรู้สึกตอนที่อยู่นาดาวบางกอกก็คืออย่างที่บอกแล้วเนาะก็จริงๆได้ไปร่วมงานกับพี่เขาอะไรเงี้ยซึ่งอบอุ่นมากๆค่ะตอนที่อยู่ก็คือจะเป็นแบบเจนแรกๆเนาะคือแบบทุกคนก็สนิทกันมากๆนะคะแบบในช่วงที่เราไปโปรโมทกันอะไรเงี้ยคือก้าวอาจจะเป็นเด็กใหม่สุดเนาะนะตอนนั้นที่ถ่ายซีรีส์นะคะก็จะสนิทกับทั้งต่อนะคะโอบอะไรเงี้ยคือเพราะเราอยู่แก๊งเดียวกันเนาะเราจะถ่ายในพาร์ทเดียวกันอะไรเงี้ยก็กับคนอื่นเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้แบบสนิทในนะตอนที่ถ่ายแต่ตอนที่ไปโปรโมทมันมีความแบบสนิทกันมากขึ้นเพราะเราได้เจอกันบ่อยขึ้นเราได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็มีเอาติ้งพวกนาดาวอะไรเงี้ยคือสนุกมากๆอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ทุกคนก็คือแยกย้าย โตไปหมดแล้วก็คือนัดยากมากๆแต่ก็คือต้องแบบขอบคุณจริงๆค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะกลับไปร่วมงานกับเพื่อนๆอีกนะคะวิธีปล่อยวางจากความเครียดค่ะ เช่นเรื่องงานเอาจริงๆเครียดเรื่องงานบ่อยมากๆนะคะก็คือโยนให้ผู้จัดการค่ะ คือแบบถ้ามันเป็นเครียดเรื่องงานมากๆเราก็ต้องหาคนที่แบบเขาสามารถที่จะทำให้เราแบบปล่อยวางได้นะคะก็คือการโยนให้คนดูแลของเราแต่ที่แบบเราปล่อยได้มันก็ควรปล่อยเนาะมันถ้ามันแก้ปัญหาณตอนนั้นไม่ได้อะมันก็ควรที่จะโอเคเราก็คิดแบบ worst case ไว้ก่อนหรือคิด worst case เพื่อที่ว่ารู้ว่าจะแก้ปัญหาไงต่อแล้วชีวิตจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะมี solution ในการแก้ปัญหายังไงบ้างก็จะพยายามคิด worst case ไว้ก่อนแล้วก็เราก็ปล่อยวางไปเพราะมันยังไม่เกิดคือทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติอยู่เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาหรือว่าจะถึงเวลาแล้วเราก็แค่ยอมรับมันนะคะแล้วก็แก้ปัญหาต่อไปมันพูดง่ายแหละทำจริงก็คือทำยากแต่คือเราก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าเวลามีอุปสรรคเข้ามามันมีเรื่องท้อมีเรื่องทุกข์ใจอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่เราทำงานอยู่นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะต้องไปเจอความสำเร็จอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเจอความสำเร็จได้อะมันก็จะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหามีความทุกข์ใจมีความท้อใจเพราะฉะนั้นให้มองไปที่โกเรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราทำอยู่เราอยู่ในขั้นแบบ drive เพื่อที่จะไปถึงโกอะซึ่งในช่วงเลนช่วงนี้มันมีปัญหาทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่ฉับแล้วจะไม่มีปัญหาเลยแล้วไปถึงโกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคิดไว้ว่าถ้าเราผ่านไปได้อะชีวิตเราจะดีขึ้นแล้วก็ชีวิตเราก็จะแฮปปี้มากขึ้นอะคือเราก็จะโตขึ้นแล้วก็จะได้เรียนรู้จะได้มีประสบการณ์ที่ดีขึ้นคือทุกอย่างมันก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเลยอย่างเงี้ยเนาะก็ถ้าเครียดมากก็ร้องไห้จบ
โอเคอุ้ยคำถามจากคนเดิมด้วยนะคำถามเดียวกับคนที่บอกว่า why you want to be an actress อะพี่สนิทกับใครที่สุดในช่อง3 อยากให้พี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงพี่สนิทกับใครที่สุดในช่อง3ก็ต้องตอบว่าเป็นเดียนาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าใครที่ตามคลิป9ก็เห็นอยู่แล้วว่ามีเดียนามาอยู่ในโพลในช anel เรานะคะเดียนาเนี่ยถือว่าจริงๆเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะมีงานช่องนะคะที่เป็นคอนเสิร์ตตอนปีแรกที่ก้าวเข้ามาเนาะแล้วก็มีน้องเดียนาคนสวยนะคะซึ่งเขาก็จริงๆเราคุยกันถูกคอเพราะอะไรรู้ปะมันเป็นงานคอนเสิร์ตแล้วเราต้องเต้นเราเต้นไม่เป็น คือแบบก้าวกับเดียนาเป็นคนที่แบบสกิลการเต้นคือต่ำมากคือช่วงผ่านมาที่เป็นโควิดหรืออะไรสักอย่างแล้วก็คือทุกคนเต้นติ๊กต็อกกันอะพูดเลยว่าเราทำไม่ได้แล้วเราก็จะไม่ทำ คือการเต้นถือว่าแบบห่วยมากคือศูนย์มากแต่ว่าเอาจริงๆถ้าแบบเต้นได้อะคือมันจะแบบทำให้เรามีจริตที่ดีอะแบบมีความสวยเกิดขึ้นอะนึกออกปะทุกคนแต่คืนนี้คือแบบไม่มีจริงๆอะก็เลยคุยกันถูกคอคือหนึ่งคือแบบเรารู้สึกว่าเดียนาเองอะเป็นคนที่มองโลกในความเป็นจริงคือไม่ได้มองแบบโลกสวยเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราตัวเราเองอะก็เป็นคนไม่ได้เป็นคนโลกสวยก็คือเป็นคนมองโลกในทางที่รู้ว่าโลกมันเป็นยังไงแล้วคือเวลาเราคุยกันอะมันก็จะเหมือนแบบไปในเวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเดียน่าก็เป็นคนแบบมีน้ำใจอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็นคนน่ารักเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนดีอะนี่พูดถึงเพื่อนดีมากเลยนะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพื่อนคนนี้ก็คือแบบดีอะโชคดีที่แบบได้เจอกันมีคนถามว่าถ้าไม่ใช่ก้าวฮอร์โมนในวันนั้นคิดว่าตอนนี้จะทำอะไรและอยากทำอะไรมากที่สุดนะคะถ้าไม่ใช่ก้าววันนั้นหรออาจจะทำ YouTube อาจจะเป็นบล็อกเกอร์ไม่รู้ยังไม่รู้เลยหรืออาจจะแบบขายเสื้อผ้าคงไม่ได้แบบทำอะไรมากเพราะว่าจริงๆเราเองก็เป็นคนที่ชอบทำสตาร์ทอัพอะถ้าจะให้ไปทำไปนั่งในออฟฟิศเราก็คงทำไม่ได้เหมือนกันแล้วเราก็ไม่ชอบแบบรายการแบบทำงานแบบนั้นเนาะเราก็ชอบทำอะไรที่ไม่อยู่นิ่งได้ออกไปข้างนอกได้ไปทำนู่นทำนี่อะแบบไม่ได้แบบนั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ชอบเจอรถติดเวลาแบบไปออฟฟิศต้องรถติดใช่ไหมแล้วก็ขาเช้าขากลับเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นและอยากทำอะไรมากที่สุดก็คงอยากจะแบบเป็นเจ้าของธุรกิจสักอย่างนึงคำถามต่อไปนะคะเมื่อถูกคนในโซเชียลด่ารู้สึกยังไงและแก้มันยังไงเอาจริงๆยอมรับแบบสัตย์จริงก็คือไม่โกหกความรู้สึกตัวเองเลยนะเวลาโดนด่าก็คือรู้สึกเสียใจก็มีแบบมีเฟลมีนอยมีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าคือคนรอบข้างอะสำคัญมากๆคือทุกคนก็จะแบบเวลารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราอะก็จะมีให้กำลังใจที่ดีอะไรเงี้ยเนาะนี่นะคะคนดูแลให้กำลังใจเรานะคะแล้วก็ให้มองไปว่าเนี่ยคืออุปสรรคที่เราต้องแบบเจออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปถึงแบบเป้าหมายเนาะแล้วก็เพื่อนก็จะแบบให้กำลังใจแบบตลอดว่าแบบคนที่เขารักเรามีเยอะมากๆเคยแบบเฟลอยู่ช่วงนึงก็จะมีแบบเพื่อนๆใน Twitter อะแบบใครก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้จักอาจจะเป็นแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจซึ่งมันดีมากเลยอะความมหัศจรรย์เลยนะที่แบบคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามาให้กำลังใจเราแบบเยอะมากเราก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะคือมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆมันควรที่จะเริ่มจากตัวเองที่เราแบบรักตัวเองก่อนแต่ว่าในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่รักตัวเองแล้วอะมันยังรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีแบบอีกหลายคนที่เขายังรักเราอยู่ยังคอยซัพพอร์ตเราอยู่ยังอยากให้เรากลับมายิ้มเรากลับมาเฮฮาหรือพูดคุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีมากสำหรับใครนะคะที่แบบโดนโซเชียลบูลลี่เนาะคือก้าวก็รู้สึกว่ามันก็มีการแบบบูลลี่หลายเรื่องเนาะคือเราออกไปออกหน้าเป็นข่าวนู่นนี่นั่นเนาะเราก็จะโดนแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำงานหรือว่าการบูลลี่เรื่องรูปร่างหรือว่าหน้าตาหรืออะไรก็แล้วแต่ก้าวรู้สึกว่าหนึ่งสิ่งคือเราต้องรักตัวเองให้มากๆเราต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราต้องรู้ว่าข้อดีของเรามีอะไรบ้างคือก็รู้สึกว่าถ้าพวกนั้นมันเป็นสิ่งที่เรารับรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงเรายอมรับข้อดีข้อเสียของเราก็ต้องมองข้อดีของเราให้มากๆแหละเพราะว่าจริงๆแล้วคือคนที่เขามาพูดจาอะไรแบบนี้เนาะคือมันก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาให้เขาคิดแบบเหมือนกับเราหรือว่าคิดว่าเราดีหรือว่าเราเพอร์เฟกต์ได้เนาะจริงแล้วคือทุกคนก็ไม่ได้มีความแบบเพอร์เฟกต์กันอยู่แล้วก็จริงๆก็คืออย่าไปเทคกับสิ่งที่เขาพูดมาเพราะว่าตัวเราเองก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะคะสุดท้ายแล้วมันไม่มีทางที่จะทำให้เขาพอใจกับเราไปได้แบบทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็รักตัวเองให้มากๆค่ะต่อไปนะคะมีแพลนว่าจะแต่งงานไหมโหเอาจริงๆถ้าเป็นพูดความรู้สึกก้าวเนี่ยก็อาจจะแบบตอนเด็กๆก็คือเคยมีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งงานอยากมีครอบครัวที่ดีแหละแต่พอเราโตขึ้นมาวันนึงเราก็พูดจากความสัตย์จริงว่าความคิดเราก็เปลี่ยนไปมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วถ้าถามณตอนเนี้ยไม่รู้ว่าอนาคตจะเปลี่ยนไหมนะแต่ณตอนเนี้ยก็คือรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องแต่งงาน
ไม่จำเป็นจะต้องมีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือถ้าเป็นไปได้เราก็โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอบคุณกับการได้เติมเต็มหรือมีชีวิตครอบครัวที่โอเคเนาะ complete ชีวิตแหละเอาง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ให้นิยามว่าชีวิตมันคือจำเป็นจะต้องมีครอบครัวจริงๆมันก็ในความรู้สึกก้าวมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะเรามีความสุขกับคนที่เรารักกับแฟนเราแล้วเราเองไม่ได้อยากแต่งงานเราไม่ได้อยากมีต้องมีภาระก็โอเคอยู่กันไปแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยด้านมืดของน้องก้าวด้านมืดของฉันคืออะไร ม่านปิดไฟนี่ ด้านมืดก็คือตอนนอนก็คือจะปิดไฟปิดม่านไม่ใช่ด้านมืดหรอถ้าเป็นแบบแต่ก่อนก็จะเป็นคนใจร้อนตอนนี้ก็ยังใจร้อนอยู่เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่คือไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองแบบไปบังคับให้คนอื่นมาทำให้นะคือเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่ก็คือต้องทำเองต้องพยายามทำให้ได้ให้มันเกิดขึ้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยด้านมืดไหม ก็เรียกว่าเป็นข้อดีของด้านมืดนะ เอาล่ะก็คำถามก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคำถามนะคะ จริงๆคำถามพวกนี้มันทำให้ก้าววิเคราะห์แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะว่าจริงๆแล้วแบบชีวิตเราต้องการอะไรนะตอนนี้สิ่งที่แบบเรารู้สึกหรือประสบการณ์ในความทรงจำเราที่ผ่านมามันเป็นยังไงแล้วเราก็ได้วิเคราะห์ออกมาเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ส่งคำถามกันเข้ามานะคะ แล้วก็เกิดคลิปกันในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนก้าวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะยังไงก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย